เลนกัมเปอร์ไปแคมปิ้งที่เลยกัน อู่ Vintage Powered by Tross Midas Window Film สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเลนกัมเปอร์กลุ่มเล็กกันก็จะไปแวะแคมปิ้งที่เลยแล้วก็จะแวะบริจาคของให้เด็กที่โรงเรียนแล้วก็ที่วัดที่เลยที่เราเคยไปถวายพระกันแล้วก็ก่อนกลับกรุงเทพก็ไปแวะแคมปิ้งที่เพชรบูรณ์จุดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไปลืมบอกไปรอบนี้เราเอาดิสโก้ไปเพิ่มขึ้นมากหลายจากเมื่อวานเยอะนะครับพอดีเป๊ะยัดตึงดูความหน้ามืดนี่ขนาดไม่หมดถังนะกัมเปอร์ไปง่ายๆดีกว่าไปให้ถึงเป้าหมายที่เลยเดี๋ยวเราไปตรงๆเส้นสั้นๆนี่แหละเอานี่แหละ2 ชั่วโมง 48 นาทีโอ้ประมาณเที่ยงสบายๆชิวๆไปลุยจะร้อนไงเราก็ติดโล่มาจากภูรินะครับขับไปซ่อมไปนี่แหละครับเล่นรถเก่าบ้างใหม่บ้างก็จะออกมาท่านี้ครับก็ออกมาแล้วนะเมื่อกี้ขับอยู่ไม่รู้ของเขาแรงหรือเปล่าเราจะไปดูเมืองโบราณสีเทพแล้วก็ปรากฏว่ารถพี่ออฟอะครับคาเยนคันสีแดงเนี่ยขาเซ็นเซอร์ที่วัดเลเวลลิ่งความสูงของรถมันหักป๊อกเราพยายามติดกาวแล้วไม่สำเร็จสุดท้ายก็พันไว้เลยพันเซ็นเซอร์ให้มันติดกับตัวของมันเอาไว้เลยนะครับก็ขับไปได้ตอนนี้คือหลอกรถอยู่ว่ารถไม่มีปัญหาครับก็ไปเบาๆอย่างเกิน120ใจมากเลยไปได้พี่ไปได้ล้อหลังก็ไม่ได้แบบแคมเบอร์ก็ไม่ได้พักอีกอะไรก็รถปกติแค่สูงเสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะแต่บรรยากาศมันดีมากตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยรถบอกว่าประมาณ24แต่ความรู้สึกเหมือนมันเย็นกว่า24นะเอาครับเราถึงโรงเรียนแล้วนะครับแต่ว่าโรงเรียนน่าจะไม่มีใครอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวแวะเข้าวัดก่อนดีกว่าวัดโคกสว่างพัฒนาข้างบนนี้ต่อสายไฟธรรมดาข้างล่างนี่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีไฟฉายเดี๋ยวเรากลับไปรับเพื่อนต่อรถเสียซ่อมไปขับไปอยู่ปุ๊บนึงผมหนีออกมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมากราบทีนะครับ
าวบ้านที่นาแห้วเนี่ยเขาน่ารักมากเราเอาของมาถวายพระด้วยใจว่าเราขับผ่านมาเป็นวัดที่เราเอาพระพุทธรูปที่คุณพ่อสร้างมาถวายไว้เนี่ยชาวบ้านเขาเตรียมผลไม้ไว้ให้เราหมดนี่คือรถก็ขนของมาเต็มแล้วจะไปยังไงวะเดี๋ยวจะขอหยิบขึ้นไปนิดนึงก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนขากลับลงมาเนี่ยก็จะมารับที่เหลือไปเพราะว่าเพื่อนๆมาครบจะได้มีที่เก็บของได้เยอะเพื่อเปิดไฟหน้าเล่นนะครับป้าเขาให้เปิดให้หมดทุกอันไม่มีที่สนุกของเรานี่คือทางเหรอวะนี่คือทางเขาถึงบอกไงว่า4 wheelหรือเปล่าตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนโหมดรถให้เป็นมัดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนนดินแล้วก็เปียกแล้วนี่นะครับอีก700 เมตรนะครับแต่ทางอย่างเงี้ย700 เมตรก็ใช้เวลานิดนึงอ่ะพูดเลยแล้วก็ปีนขอบครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับจองเนิน3ไว้3 นู่นเนิน3อันนู้นเหรอขึ้นทางนี้มันจะเป็นร่องหลุมหน่อยแล้วก็ขึ้นไปนู่นมันต้องส่งครับเบาติดแน่นอนครับเบารับรองว่าไม่รอดครับต้องส่งอย่างเดียวเท่านั้นพี่รอตรงเนิน2แป๊บนึงนะมันขึ้นมายากเหมือนกันลุงเขาเพิ่งมาส่งผมไหวไหมครับพี่ก็กดคันเร่งอะครับเอาจริงๆอะลุงเบาหน่อยดีกว่าให้ลุงไปก่อนเดี๋ยวติดแบบเมื่อกี้อีกคนกล้วยเต็มจ้าโคตรโชคดีอ่ะที่รถคันนี้มีมัดโหมดอ่ะแต่สุดอ่ะขึ้นมาได้คือแม่งสุดพี่ชิดระวังของบนหลังคานะพี่เป็นห้องน้ำเขาตรงล็อต2ค่ะอยู่บนยอดล็อต3เลยครับไอ้อันโหดๆนะครับอย่าเดินนี่อย่าเดินไม่ไหวไม่ต้องเดินเลยไม่ไหวมานั่งนู่นเลยพี่ออฟเห็นไฟผมไหมเขียนว่านาท่อนเลี้ยวขวาเนี่ยครับโอ้ยสวัสดีค่ะตรงมาก่อนโอ้โหอันนี้คือกลางเสร็จแล้วโอ้โหดีจังช่างมันน้ำซุปว่าจะไม่ครับก็เริ่มทำดินเนอร์กันตอน20:45อาร์ตตั้งไฟเสร็จแล้วเริ่มแล้วครับขึ้นมากว่าจะมืดกว่าจะหลงทางกว่าอะไรขึ้นมาก็ขึ้นมาถึงบนนี้กันก็มืดโคตรมันทางแบบมองหน้ากันแบบอาร์ตโทรมาถามวอลมาถามพี่ขึ้นไปจริงเหรอกูขึ้นมาแล้ว
ก็มากัน ก็ชาเลนจ์ดีครับแล้วก็คิดว่าไอ้รถที่ทำมาเนี่ยมันใช้ได้จริง ตอนนี้กำลังทำมีหมูกระทะอยู่ตรงนู้นตรงนี้เราทำไก่ย่างนะครับแบบสไตล์ญี่ปุ่นเราก็ขนมากันเดี๋ยวมาเริ่มไปลุยกินละเช้ามานะครับเมื่อเช้าก็ลุกขึ้นมาดูทะเลหมอกไปพักใหญ่แล้วนี่มันเริ่มซาไปแล้วมันเริ่มมาตั้งแต่จริงๆมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่ว่าหนักๆก็ประมาณ6 โมงเช้าครับก็มีถ่ายรูปไว้นิดหน่อยแล้วก็มันก็ค่อยๆเข้ามาไหลจนเต็มตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็มองกันแทบไม่เห็นแล้วมันก็ไหลออกไปเนี่ยตอนนี้มันออกไปละแดดเริ่มมานี่ประมาณ7 โมงนิดแดดเริ่มมาแล้วมันก็ลากกันออกไปนู่นละสวยครับสวยมากๆครับไม่ต้องตื่นเช้ามาก็นอนอยู่ในทะเลหมอกเลยดีครับแต่เดี๋ยวต้องเริ่มเก็บของละแดดน่าจะไล่เร็วต้องเก็บต้องยกเลยฮันซ่าคืนออนสวิตช์ไว้ให้ตู้เย็นลืมปิดจะต้องพ่วงเติมแบตไปเมืองแพร่กันมาแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้กว่าจะต่อสู้กับการรถสตาร์ทไม่ติดได้สำเร็จทีนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปเหมืองแพร่นะครับเป็นชายแดนไทยลาวซึ่งก็เป็นทางข้ามน้ำเล็กๆที่คราวที่แล้วก็ไปถ่ายไว้นิดนึงนะครับไปลุยเฮ้ยอาร์ตจะพาหายไปไหนวะน้ำซัดครับตรงนี้นะคราวที่แล้วเนี่ยมันมีสะพานไม้ไผ่ที่เราถ่ายไว้แล้วมีหมาแบบเดินข้ามไปดุ๊กๆเนี่ยวันนี้น้ำมันแรงมากมันซัดหายไปเลยชายแดนไทยลาวนะครับเราเพียงแค่เดินข้ามสะพานไม้ไผ่นั้นไปนั่นคือประตูพรมแดนไทยลาวฝั่งนู้นคือลาวตอนนี้เขาก็เลยชาวบ้านลำบากก็ต้องเป็นแพแล้วก็ดึงเชือกเอาดึงข้ามไปข้ามมาเราจะข้ามไปกินเบียร์ลาวก็รู้สึกเหมือนพยายามไปหน่อยนะอย่าเลยไปต่อดีกว่าเลยนะครับก็ผมชอบเพราะว่าเขาจะไม่ใช่แบบโอ้โหภูเขาใหญ่มากอย่างเดียวอ่ะเขาจะมีเป็นเนินเล็กๆเนี่ยเป็นหยิบเป็นก้อนเต็มไปหมดเลยดูแล้วมันมีมิติเวลามองไปมันเพลสเซนต์อ่ะมันสวยอ่ะมันมีสูงมีตัดมาละศัตรูผู้อาฆาตหมาน้อยไม่หมาก็ไก่ต้องวิ่งตัดรถผมไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาเยี่ยมตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก้าง่อมนะมาตั้งแถวถ่ายรูปเล่นๆก่อนกลางวันแดดเปรี้ยงๆไม่มีคนเลยไปเดินดูรถเรากันดีกว่าคือ
เวลาที่มันมีทะเลหมอกเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะตรงเนี้ยชอบคันนี้มากขอบอกชอบมากๆอาจจะมีการเสียตังค์ได้หนักเลยหนักนมอ่ะโอ้ยเป็นไงหนักนี่เอานมตามมาลิดได้ไหม ก็อย่าลดไข้เด็กแก้ไอเด็กอะไรเงี้ยเด็กๆเขากินของผู้ใหญ่ไม่ได้เอาคุณครูอยู่แล้วครับผมเรียนนี้ กลับลงไปละ อ๋อใช่เป็นวันอาทิตย์นะก็ให้หลวงพ่อผมก็เป็นคนกันนี่ตอนนี้อยู่เขาคอแล้วนะครับแวะมากินกาแฟก็ได้มั้งเรียกกินกาแฟก็ได้4 โมงเย็นกินกาแฟที่พักห่างไปประมาณ20 โลครับตรงเนี้ยจะมีเป็นที่เขากังหันลมผลิตไฟฟ้าแต่ก่อนเคยมานอนใต้กังหันนู่นน่ะกระต๊อบน้อยๆนู่นน่ะอยู่ใต้กังหันเลยโอ้โหวิวดีลมแรงเย็นสบายพอตกดึกกังหันทำงานเต็มที่ลมมาโอ้โหแม่งเหมือนนอนอยู่ในสนามบินเครื่องบินแลนดิ้งทั้งคืนฮูแล้วลมพอลมเริ่มแรงทับเทิร์ฟแม่งกระจายเละเทะอ่ะนอนอยู่เต็นท์ต้องแบบปิดทุกม่านทุกมุมทุกรูแล้วก็แบบเหมือนสู้ลมอ่ะมันอยู่ในพายุอ่ะกลายเป็นผู้ลี้ภัยอ่ะผู้ประสบภัยจากนักท่องเที่ยวแปลงเป็นผู้ประสบภัยอยู่ตรงนู้นน่ะตอนเล็กๆนั่นแดดกำลังลงแล้วนะเรารีบไปที่พักกันดีกว่าเดี๋ยวไปไม่ทันมืดอีกวันนี้ไม่อยากเซตอัพแคมป์ในความมืดเอาสบายๆพอเดี๋ยวพี่จะจอดตรงนี้กันพี่กลับที่รถบ้าน วาร์ปมาที่เขาค้อเรามาถึงเขาค้อแล้ววันนี้ก็กว่าจะมาถึงเขาค้อนี่ก็5 โมงครึ่งละเย็นนี้คงหมูกระทะเหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมากางเต็นท์ก่อนนี่ก็เป็นลานจอดรถกางเต็นท์นะครับเจ๋งดีนะเป็นเหมือนคอนโดนะเรียงกันเป็นชั้นๆขึ้นไปพี่ชินก็กำลังเอาของที่พวกเราไปแอบซุกไว้ในรถเขาออกมาอยู่โดนจับได้ละ แล้วต่างคนต่างกางบ้านเดี๋ยวเรามาโชว์การกางเต็นท์กันอันนี้เป็นของ Maxi-Quip ไอ้พวก Touareg Cayenne เนี่ยหลังคามันสั้นมันก็เลยจะต้องเป็นแบบพับจริงๆผมเป็นคนชอบแบบตั้งมากกว่าแบบไม่ต้องพับอะขึ้นไปเลยทั้งแผ่นอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเปิดปึ๊สฮึบมาแล้วเรียบร้อยมาทำการ adjust ก่อนอื่นเรากางหน้าบ้านก่อนนะครับเปิดมากกว่านี้เราสามารถถลกมันขึ้นไปทั้งอันได้เลยนะฮึบนี่มันเป็นสกายไลท์อยู่อย่างนี้ได้เลยนะถ้าไม่กลัวน้ำค้างระหว่างที่เราเล่นของเรากันอยู่พี่ชินเปิดเสร็จแล้วอะเดี๋ยวเราไปดูรถพี่ชินกันต่อดีกว่าปะมาดูรถพี่ชินกันก่อนกลับพี่เรามารันทรูรถพี่กันหน่อยว่ารถพี่มีอะไรทำอะไรมาบ้างเริ่มที่ ภายนอก โป่งเห็นชัดๆล่ะ โป่งคันนี้นี่ก็เป็นโป่งที่สั่งเข้ามานะครับ Ranger ที่อเมริกาฉะนั้นตอนที่ได้มาเนี่ยทรงไฟท้ายอะไรเนี่ย เปลี่ยนหมด เป็นหมดใช่
ยกทั้งชิ้นออกครับก็คือตัดแผนลด้านข้างของกระบะเดิมแล้วก็เอาเนี่ยประกบเข้าไปด้านหน้าแค่ถอดออกตัวโบกหน้าใส่เข้าไป ก็คือ RWB นั่นแหละ ประมาณนั้น คันนี้ ด้านนี้ชัดกว่าย กสูง คันนี้จริงๆแล้ว ย ย ก ก กี่นิ้ว แค่2 นิ้ว เหรอพี่มันดูสูงมากเล ใช่ ยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วของเดิมมันก็เป็น Ford Ranger Wild Track อยู่แล้ว อ๋อ เพียงแต่ว่าพอมันมีโป่งขึ้นมาเนี่ยช่วงล่างขยายออกมาข้างละ3 นิ้ว ครับโห ด้านหน้าใช้ปีกนกบนล่าง เดี๋ยวรวมกัน 3 นิ้วหรือข้างละ3นิ้ว ข้างละ3 นิ้ว ฝ่ามือกว่า เพราะด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วก็คือสเปเซอร์3 นิ้วแต่ด้านหน้าเนี่ยปีกนกบนล่างเปลี่ยนใหม่หมด ขยายความกว้างออกมา ครับ 3 นิ้วเพื่อที่ให้ยืดออกมา คือทุกอย่างยืดตามออกมาหมด ช่วงล่าง ช่วงล่าง Fox สับแท้ง สับแทง ครับ ดูนี่หน่อยนะครับ พี่ชินเขาบอกว่าเขายกแค่ 2 นิ้ว จริงๆแล้วก็คือใช่ครับ2 นิ้ว 2 นิ้วดู 2 นิ้วดู 2 2 นิ้ นิ้ ว ว หัวเข้าไปได้ 2 นิ้วยังไงวะพี่ 2 นิ้วใช่ 2 นิ้วแล้วก็มันจะมีแหนบมันมีแหนบของไอคอนปรับระดับได้ 3 แบบวิ่งรถเปล่าบรรทุกไม่เกิน200กิโล400กิโลอะไรเนี่ยแหละ ช่องผมกลายเป็นช่องออฟโรดไปแล้วนะพี่ ตอนเนี้ย คือรถเราเนี่ยมันใช้ได้บรรทุกของแล้วก็ไม่บรรทุกของ ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะเซ็ตค่อนข้างยากนิดนึงไม่รู้จะเอาจุดความสูงนะครับเกี่ยวเรื่องแหนบก็เลยตัดสินใจว่าปรับให้อยู่ในระดับที่กลางๆแล้วก็ใช้ถุงลมช่วย คันนี้เป็นกระบะถุงลม ถุงลมเฉพาะด้านหลัง เฉพาะด้านหลัง ไว้ช่วย ผม แหนบ อันนี้ความรู้ใหม่ผมเลยนะพี่ว่ามันมี เฮ้ยเขามีมาตั้งนานแล้วแต่ว่า หรอ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเอา อ๋อ จริงๆก็ ก็คือใช้ถุงลมปรับระดับ ได้นิดได้ นิดหนึ่ง ใช่นิดนึงคือเหมาะสำหรับการบรรทุกน้ำหนัก แล้วก็การลากพวกเทรลเลอร์ที่ทางออสเตรเลียเขาใช้กันเยอะ อ่ะระบบอื่นๆของการดำรงชีวิต คือคันเนี้ยไปไหนไม่พึ่งใครเลย คือเขา อยู่เขาคนเดียวได้เลย ห้องน้ำอะไรเขาไม่ใช้เลยอ่ะ ก็ ให้พี่ชินเปิดโชว์ก่อน คือในเนี้ยมีถังน้ำ ครับ80 ลิตร 80 ลิตร แล้วก็มีปั๊มน้ำคือเราเปิดมาออกต่อจากก๊อกด้านซ้ายขวาฝั่งนู้นเป็นชาวเวอร์ได้ ฝั่งนี้ก็แบบอะไรก็ได้ฮะล้างมือหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ระบบไฟก็จะมีลิเธียม 250 แอมป์แล้วก็จะเลี้ยงไฟทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกอ c เซสซอรี่พวกสปอร์ต โดยที่ไม่เกี่ยวกับ โดยที่ไม่เกี่ยวกับ ส แบ ตา ต ร์ท สตาร์ทรถนะครับ ก็ไม่ดับเหมันผมเมื่อเช้า ก็เปิดได้ถึงเช้าอะฮะไม่เป็นไร ผมชอบมากเลยนะคันนี้แหละเขาแบบฟังก์ชันแบบดูดิสุดยอดอ่ะเนี่ย ใช่ อ่ะตรงนี้ก็มีอีกอันหนึงอีก ฝั่งนี้มันก็จะเป็นไว้แบบใส่ของจานชามลบไปนิดนึงเราไปกันมาหลายที่ก็มีปลั๊กเลี้ยงมีอินเวอร์เตอร์มาเป็นไฟ 220 โวลต์แล้วก็มีพวกช่อง USB ไว้ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ แต่ไม่มีช่องเสียบที่สูบบุหรี่ ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วแบบนั้นอะ ตู้เย็นผมเลยเป็นหมันเพราะผมลืมเอาปลั๊กมา คือถ้าเกิดมีปลั๊กมันก็มาเสียบได้เลย ใช่ ก็ประมาณนั้นนะ12 โวลต์นี่220 โวลต์นะครับแต่กันชนหน้ากับไซส์สเต็ปเนี่ยก็ทำกันขึ้นมาเอง แต่กันชนหลังเนี่ยต้องการความแข็งแรงระดับหนึ่งก็เลยใช้ของ ARB ไว้ฮิ้วจักรยานอะไรได้ แล้วก็จะมีสปอตไลท์5 ดวง มีสปอตไลท์5 ดวงข้างล่างนะครับ และที่ผมชอบมากคือนี่ดูดีๆ parking sensor เขาต่อตัวยึด ต้องทำเบ้าไว้รับตัวเซ็นเซอร์ให้ได้ นะพี่ ยางเป็นยาง 35ความกว้าง 12.5 ครับ เป็นยางนิ้วล้อขอบ17 ใช่ ไฟตรึมเมื่อวานนี้ตอนที่เราขึ้นไปนาทอนแคมป์วิวกันก็มืดสนิท ก็ดี เล่น ฮะ ไฟ ได้ใช้ กัน ประโย ชุ ช ด น์ ใหญ่ ใช่ดีเลยสนุกสนาน เราไม่ได้บ้ากันไปเองมันจะเป็นจริง ใช่ถ้าไปแล้วมันก็ได้ใช้มันก็จะรู้สึกดี ๆ รู้สึกดี ใช่ แหลกหน้าก็เป็นของตรงรุ่น อันนี้เป็นของอเมริกา ของอเมริกาตรงรุ่นมันก็จะโค้งยึดเข้าไปของ ซึ่งก็จะเป็นแนวแบบ low profile นิดนึง Flex บังลม อ่า บังลมไม่ให้มันมีเสียง กล่องโลม a ดเวนเจอร์อันนี้ใส่กันทั้งแก๊ง อันนี้ก็เหมือนกันก็ ชอบมากมีโชค ไฮเยนด้วย คาเยนเราก็ใส่อันนี้กันโลม a ดเวนเจอร์หมด ครับ ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับเช้าวันที่2ก็โดนนกปลุกไม่รู้มันบินมากินอะไรกันแถวรถผมบินกันจุ๊บจับทะเลาะกันยับเลยก็
ก็ชงกาแฟอะไรเสร็จก็เดี๋ยววันนี้พี่ชินทำข้าวเช้ามาให้แล้วเดี๋ยวไปกินกันแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านพักละทีนี้กลับกรุงเทพตอนนี้จังหวะกินข้าวเที่ยงมันจะเร็วไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปแวะอนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อไปแวะดูนะครับทางสวยดีครับโชคดีมากวันนี้มีเมฆมาปิดหน่อยไม่งั้นโอ้โหเมื่อเช้าตอน7 โมงนี่แดดแบบเหมือนเที่ยงอ่ะนะแล้วก็อาจจะเจอฝนนะฮะแต่น่าจะสนุกดี ปลายไอ้ฝานี่ไว้ครับอาร์ตอย่าปิดไม่ให้แรงดันมันนั่นนะแล้วก็เติม ไม่งั้น น้ำ จะเติมน้ำเยอะ น้ำดันครับเมื่อกี้ใช้รอบสูงแล้วก็ตอนขึ้นมาเราอาจจะขึ้นช้าไปนิดนึงถ้าเทคแบบส่งเต็มๆมันอาจจะง่ายกว่านี้ ครับเมื่อกี้ก็ลงเขามาเรื่อยๆนะตอนนี้หยุดพักกินกาแฟเบาๆกันนิดนึงคนไม่เท่าไหร่หรอกรถคือรถพวกนี้เรามาเนี่ยทั้งแคมปิ้งแบกเต็นท์แบกของตู้เย็นนะฮะคนเต็มรถเนี่ยรถมันหนักมากฉะนั้นเนี่ยการใช้เบรกทางลงเขาเยอะเนี่ยมันใช้เบรกหนักมากบางทีถ้าเห็นรถใหญ่ๆพวกนี้เขาจี้เข้ามาเขาไม่ได้ซิ่งจะแซงคุณลงนะเขาเบรกไม่ค่อยอยู่แล้วก็หลบให้รถใหญ่ไปเพราะรถใหญ่ถ้าเขาเบรกตามคุณรถเล็กๆเขาเบรกไม่ได้เบรกเขาจะไหม้นะครับก็เป็นทริคนิดนึงว่าถ้าเห็นเขาจี้คุณเยอะเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเร่งหรอกนะเขาเบรกไม่อยู่แล้วหลบให้เขาเถอะของเต็มๆก็เหนื่อยนิดนึงครับเราก็แวะเติมน้ำมันครั้งสุดท้ายก่อนกลับเข้าถึงกรุงเทพนะครับตอนนี้แยกออกมาทางเลี่ยงเมืองสระบุรีเพราะว่าวันอาทิตย์เย็นนะเนาะรถก็น่าจะติดอยู่เราก็ไม่มีรถคันไหนเสียหายหนักหน่วงก็ได้ประสบการณ์แคมปิ้งเต็มที่นะครับซึมซับธรรมชาติกับอากาศเย็นๆเดี๋ยวมาลองดูกันว่ากลับไปรถคันนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวทริปหน้าไปกันใหม่สวัสดีครับ